สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอแนะนำเพิ่มเติมจากคลิปที่ผมเล่นคอร์ดเพลงลาลาลอยของ The Toy ไว้นะครับซึ่งเพลงนี้ก็จะมีคอร์ดแค่3คอร์ดวนทั้งเพลงเลยเริ่มจากคอร์ด G Major 7นะครับก็จะเป็น3นิ้วเรียงกันสาย1 2 3นะครับที่ช่อง2 3 4เรียงขึ้นมาแล้วก็นิ้วโป้งกดเบสตัว G ที่ช่อง3สายบนสุดไว้นะครับต่อไป F Sharp Minor 7แค่นี้พอนะครับสาย2กับ3แล้วก็นิ้วโป้งกดเบสตัว F SharpE minor 7ก็ตัวนี้นะครับช่องที่3สายที่2นะครับพร้อมกับกดอันนี้หรือว่าไม่กดก็ได้แล้วก็เล่นแค่สายเบสสายบนสุดพร้อมกับสาย2และ3คอร์ดก็จะมีแค่3คอร์ดนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นกันนะครับก็เริ่มจากคอร์ด G major 7นะครับก็จะเล่น3สายล่างพร้อมกับเบสจะได้เป็นจังหวะนี้เดี๋ยวเราเอาเฉพาะครึ่งแรกในห้องนี้ก่อนนะครับก็จะเป็นทำสายล่างเบสแล้วก็ตบมาเล่นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอแค่นี้นะครับวนเรื่อยๆสัก4รอบ3 4คราวนี้เพิ่มครึ่งหลังนะครับก็เล่น3สายล่างพร้อมเบสอีกทีนะครับแล้วก็ตบแล้วก็เล่นอีกทีนึงแบบเร็วๆจะได้แบบนี้เดี๋ยวลองรวมกันจะได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวลองเล่นช้าๆวนสัก4รอบเหมือนเดิม1 2 3 4คราวนี้ในห้องที่2นะครับก็จะเป็น F sharp minor ก็เล่นเบสพร้อม3สายล่างอันนี้ก็ครึ่งแรกก็จะเป็นคอร์ด F sharp minor ครึ่งหลังก็เป็นคอร์ด E minor 7จังหวะเหมือนเมื่อกี้เลยก็จะได้เป็นแบบนี้คราวนี้เดี๋ยวลองเล่นคอร์ดทั้ง3คอร์ดนะครับวนสัก4รอบแบบช้าๆนะครับ1 2 3 จังหวะวิธีการเล่นก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวลองดูตามอีกคลิปหนึ่งที่ผมเล่นไว้แบบเต็มเพลงดูด้วยนะครับ